ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะปีนึงต้องรอกินปีหันไปนะคะชิ้นใหญ่บ้างผัดอย่างนี้นะคะแล้วก็ทูมิยูค่ะตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่ร้านปูอลาสก้าเชียงดาวค่ะก็คือตอนนี้มากินปูเนาะปูตัวหนึ่งเนี้ยเขาจะมี3ราคาแล้วแต่วันนะคะราคาของวันนี้อยู่ที่ 1,500 บาทปกติจะมีอยู่ที่ 1,500 1,800 นะคะแล้วก็ 3,500 ก็คือ1ตัวค่ะนี่เดี๋ยวโชว์นะอันนี้ก็คือราคา 1,500 บาทนะคะมีความหอมมากๆเลยนี่มาร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมากินไปด้วยกันค่ะอันนี้นะคะก็คือโหเข้มข้นมากๆเลยค่ะจะมีความเป็นแบบผงกะหรี่แน่นๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นผงกะหรี่เนาะแบบเข้มข้นนะคะในนี้ก็จะมีแครอทด้วยนี่นะกันไกรคมครับนี่นะคะก็คือแกะออกมาแล้วอันนี้แค่ขาคีบข้างเดียวนะคะนี่นะ
นะคะอืมเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็เหนียวเหนียวสดมากตัวเนี้ยเขาจะจับได้แค่ปีละครั้งนะคะเขานำเข้ามาจากชิลีเลยค่ะแล้วเป็นกับน้ำผงกะหรี่นะอืมว้าวเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้มานะคะ ก็คือกรรไกรแล้วก็ตัดได้เลยกินเปล่าๆก็อิ่มแล้วนะคะ อันนี้คือจริงๆขนาดเนี้ย1,500นะกิน3 คนยังไม่น่าจะไหวเลยค่ะโหดูฉ่ำมากซูมนิดชิ้นใหญ่ก็แกะกันนะคะกันไกลนะ แล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะตัดนะวิธีการเนาะเราก็จับมาแล้วก็เป็นกรรไกรมันก็จะคมๆนะคะตัดทั้งหน้าทั้งหลังพอเสร็จแล้วเราก็จะแผ่ตรงกลาง
ก็คือปูอลาสก้าเชียงดาวนะคะ อันนี้นะคะก็คือปูอลาสก้าเชียงดาวนะคะไซส์เนี้ยคือไซส์ใหญ่มากนะตัวหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยเป็นปูที่นำเข้าจับได้ปีละ1 ครั้งแค่นั้นเองนะคะแล้วก็นำเข้ามาจากชิลีค่ะ โดยเขาจะฟรีซแข็งมาแบบนี้นะ มากินได้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่เชียงดาวค่ะ โดยตัวเนี้ยจะราคาอยู่ที่ตัวละ 3,500 บาทนะคะ มันจะมีหลายราคาเนาะแล้วแต่ว่ามากี่คนก็ลองดูมี 1,500 บาท 1,800 บาท แล้วก็ 3,500 บาทก็คือ1ตัวนะคะ ตัวใหญ่มากนะแล้วก็สดมาก เขาบอกว่าจับได้ปีละครั้งดังนั้นเนี่ยถ้าหมดแล้วหมดเลยนะปีหนึ่งต้องรอกินปีถัดไปนะคะนี่อย่าลืมมาลองชิมกันดูนะคะ